หัดขึ้นตาลตั้งแต่เด็กๆอะคือแม่ขึ้นเราขึ้นด้วยมีเอาตาลแม่ตักทำมั่งให้งงๆเสร็จเราก็ขึ้นไปทำไปปอกเสร็จแล้วโดนงูตาลไปทำเขาหักแม่ก็ เขาก็เลยหัดให้เราลงแบบนั้นก็เลยเป็นปัจจุบันนี้สุขภาพเราสู้ไม่ได้ร่างกายเราไม่แข็งแรงพอใจน่ะอยากได้ เรายังเด็กอยู่ในใจ อยากสู้งานคือว่าชอบเลี้ยงตัวเองสวัสดีจ้าฉันชื่อยายน้อยฉันชอบตรงสวนยายน้อยอายุเท่าไหร่คะอายุ74ฉันชอบสวนมากชอบมาตั้งแต่เด็กเลยฉันหัดขึ้นตาลอายุ17 18ขึ้นตาลแล้วเสร็จแล้วก็พอกินก็ทำได้มาจนกระทั่งปัจจุบันเดี๋ยวก่อนนะมาเลิกไอ้ตอนที่ว่าขาไม่ดี แล้วให้ที่ลูกหมดก็ไม่เอาไว้คือทำไม่ได้ตอนที่บอกว่าขึ้นตาลเก่งๆเนี่ยค่ะตอนนั้นฝึกนานไหมคะไม่นานนะเพราะว่าคนชาวสวนเรานี่ชอบตนคือปลายปีแล้วก็สนใจขึ้นอยู่กับความสนใจไม่ชอบการเรียนจนวันนี้ก็ชอบทำสวนมันต้นจริงๆนะไม่ควรละมะพร้าวต้นไทรของส่วนใกล้ๆอ่ะมันเหนียวอ่ะคือทางเหนียวมะพร้าวใหญ่นะแล้วก็จะโหดเหมือนทิ้งช้าตกต้นตาลบ่อยเพราะว่านี่แหละที่บอกว่าความเร็วของเราคือไม่ได้ระวังคือขึ้นหัวโผงหักโผงนั่นไงก็ไม่ได้สนใจอะไรหลุดแล้วก็ใช่ ทั้งขึ้นตานะขุดดินได้ยากสามารถทาคุณได้เลยนะว่าฉันนำได้ขุดดินได้ยากเก่งขึ้นตาก็มาแข่งกันเลยฉัน2 คนพี่น้องทำได้เขาก็บอกว่าทำตัวเหมือนผู้ชายอะก็ยังว่าก็มันไม่มีการระวังหรอกคือความเป็นเด็กคือวัยรุ่นนี่คิดทำอะไรทำได้หมดไม่กลัวไม่อะไรคือทำได้หมดเหมือนเด็กรุ่นหลังเนี้ยเราไปสอนเขาระวังตัวบ้างนะเขาไม่สนใจคิดว่าก็เหมือนเราเหมือนกันตอนช่วงเด็กๆเนี่ยค่ะพ่อแม่ของคุณยายทำอาชีพอะไรอะคะอาชีพทำตาลมาตลอดเพราะคนสมัยเก่าว่าไม่ได้เรียนหนังสือเรียนแค่งูปลาก็เลยเรามีสวนแล้วก็ทำสวนแต่สมัยก่อนก็จะหากินง่ายสมัยนี้หากินยากกว่าเพราะไม่เรียนก็ไม่ใช่เราก็ทำตาลเรื่อยมาเราขึ้นตาลแล้วก็ไปรับหน้าที่ขึ้นตาลเคี่ยวตาลนี่พอขึ้นเสร็จเราก็ต้องมาเทน้ำตาลแล้วก็ติดไฟแล้วก็เคี่ยวใช้คนประมาณกี่คนนะคะในการทำ process ก็เนี่ยเขาเคี่ยวกัน2 คนเมื่อก่อนนี้ยายน้อยช่วยนะต้องทำด้วยกัน3 คนตอนนี้ยายน้อยยังไม่ได้ไม่เก่งคือหมายถึงว่าทิ้งไปทำได้วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้หยุดมันเหนื่อยเนาะไม่เหนื่อยขาเราไม่ให้แต่ตาลบ้านเรานี่อีกแบบหนึ่งของเราจะหวานมันของเราอร่อยใครมาก็บอกว่าถ้าจะกินน้ำตาลอร่อยให้มานี่
นี่จากนี้คนขึ้นตาลในเวลาไม่มีนะ ใช่ เพราะว่าความที่ว่าอยู่กับแม่ทำไม่กิน อืม เราก็ทำงานสุขึ้นตาล อ่า ตอนนั้นไม่สนใจเท่าไหร่ คือให้แม่ทำให้กิน เราก็ทำเองคือไม่อร่อย พี่นึงรู้แล้วก็แม่มาอยู่ตรงนี้ อันนี้ฉันก็อยู่คนเดียว เราก็สนใจคืออาหารการกิน ถามทั่วไปยังถามพวกเธอเนี้ยว่าแกงเนี้ยใส่ไอ้นั่นใส่ไอ้นี่แบบเนี้ยเขาก็บอกหมด ไม่อาย อืม ไม่เคยคิดอาย คืออยากกินอะไรก็ถามหมดชอบหมดอะแม่ทำให้กินนะ อืม แม่ทำอร่อย ช่วงที่มาทำน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ตอนนั้นแต่งงานหรือยังอะคะ โอ้ยยังเด็กอยู่เล อ๋ ย อโอเค ฉันแต่งงานอายุนี่ เท่าไหร่ จะ30แล้ว29 อ๋อโอเค แล้วเจอคุณตายได้ยังไงอะคะ อืมมาอยู่นี่ไงเขามาขึ้นตาในคลองนี่เขาคนอยู่ก็คนบางปืนเขามาขึ้นตาในคลองนี้ไงฉันก็ขึ้นนี่ขึ้นในสวนฉันมาเจอก็ชอบกัน อ่า แล้วคุณตาชื่ออะไรอะคะ ชื่อจำลองเขาก็ทำตาลความอึดเขาดีกว่าฉัน คือแดดฝนนี้เขาไม่กลัว แต่ฉันก็วิ่งเข้าบ้านมืดนานๆฉันกลัวผีฉันก็ไม่เอา เขาไม่กลัวอะไรเลยเออเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดก็สื่อสารด้วยหนังสือ ฮะ จดหมาย เขียนจดหมายเหรอคะ เจอกันนี่ไม่เคยตีไม่เคยอะไรนะแต่รู้แล้วว่าชอบกันเขาก็เข้ามาขอเขาก็ถาม ก็เขาไม่เขียนอะไรเขียนฉบับเดียว อ้าว เขาบอกว่า จะเข้ามาขอนะ จะโอเคไหมเขาถามว่าเรียกเท่าไหร่ฉันบอกก็จะเรียกไม่มากหรอกแต่ต้องสู้นะมีลูก4 คนนะ คนแรกก็เสีย เหลือ3 คน ไม่ไล่นะ มันไม่ไหม้หรอกแค่ว่าให้มันร้อนจัด คือเราบางทีลูกอ่อนเราก็ออกช้ามากถ้าก็นั่นเขาเป็นผู้ชายแบ่งกันขึ้นมากหน่อย เสร็จแล้วมาช่วยมั่งอะไรแบบเนี้ยให้ขึ้นลงกันไม่ได้หรอก เพราะทำไม่เหมือนกันไง อย่างนี้นะ เอาเล็กๆนี่นะแม่ อันนี้คือหัวนะ เออ มันนะ แม่เห็นแล้วเสียว ไม่ แม่ ต้องเสียไม่ต้องเสียครับ จริงๆแล้ว ป้าน่ะเป็นแม่ครัวใหญ่ แกก็จะเรียกให้เราไปตำน้ำพริก ไปสอนนู่นสอนนี่เรียกให้เราไปเจียวน้ำพริกเราก็ไป พอไปแล้วก็พอได้ที่แกก็บอกว่า อย่างนี้นะ อย่างนั้นนะ แล้วก็จำฉันก็ต้องคั่วน้ำพริก แบบไหนถึงจะมัน แบบไหนถึงจะแตกมัน แบบไหนไม่แตกมัน แกสอนหมด แล้วแกก็จะชิมก่อน พอใจที่นะ หมายถึงว่าใส่กะทิใส่ผักหมด สูตรของแกเนี่ยเยอะ แกจะต้องคั่วหมูกับน้ำแกงนี่พอคั่วได้ที่นะเราก็นำกะทิใส่ไปน้อยๆคือใส่ให้ได้นั่นพอเดือดแล้วก็เอาหมูใส่ แล้วก็ทำอีกพักนึงเพื่อมันเข้ากับเนื้อของหมู แล้วเสร็จแล้วก็ถึงจะนำกะทิใส่แล้วหลังนั้นก็เอาผักใส่ พอผักใส่แล้วนั้นแกก็ใส่เครื่องเลย น้ำปลา น้ำตาล แล้วแกก็ชิมใกล้แล้วกัน เรามีคดีเรื่องเค็มอยู่ ค่อนข้างหวาน เพื่อความแน่ใจว่าเราจะกินรสเดียวแกไหม คือแกลองเราละ อืม ว่าจะอร่อยไหมก็ชิมเลยอุ้ยเนี่ย อร่อยแล้วนะ เฮ้ยแน่ใจเลยคุณแจนะ อ่า ฉันชอบรสเนี้ย ก็บอกไอ้ก็กินรสเดียวกับเขาก็จำรสนั้น
มันก็หลายปีนะถึงเพิ่งมาเลิกขึ้นตอนขาไม่ดีก็ประมาณ ก็สัก60ได้มั้ง อืม หลายปีนั่นแหละเพราะว่ามันไม่ไหว ร่างกายเราไม่ดีด้วย แรงไม่มี คือไปผ่าตัด สุขภาพเราสู้ไม่ได้ อืมค่ะ ร่างกายเราไม่แข็งแรงพอ อืม ใจน่ะ อยากได้ คือว่าชอบเลี้ยงตัวเอง ไม่ชอบให้ใครเดือดร้อนเพราะเรามาก ขึ้นอยู่กับความสนใจ อืม แต่ว่าตัวฉันชอบดูสวนชอบเครื่องตาล